สวัสดีครับผมแม็กซิมโดนครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเพลงผมรักเมืองไทยนะครับของวงม็อกค่าการ์เด้นนะครับผมไปตามไปดูกันเลยย่าก็ครับผมสำหรับเพลงผมรักเมืองไทยนะครับของวงม็อกค่าการ์เด้นนะครับเพลงนี้อยู่ในเพลงอยู่ในคีย์ G minor นะครับผมจะมาแนะนำในท่อนอินโทรนะครับซึ่งมันจะเป็นท่อนที่เล่นเกือบทั้งเพลงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับเรามาดูกันนะครับเพลงนี้ท่อนนี้จะเริ่มที่สาย4ก่อนครับแล้วก็สาย4ช่องที่3แล้วก็มาที่สาย3ช่องที่5ดี2ทีนะครับแล้วก็ต่อมานะครับสาย2ช่องที่3ช่องที่5นะครับจะเป็นแล้วก็มาข้ามาที่สาย4ช่องที่3ครับจะเป็นไอ้กลับมาที่สาย3ช่องที่5นะครับแล้วก็มาสาย2ช่องที่3ช่องที่5แล้วก็วนไปวนมาครับแล้วก็จบประโยคด้วยสาย3ช่องที่5ครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำใหม่นะครับท่อนต่อมาครับท่อนต่อมามันจะเหมือนเปลี่ยนจังหวะนิดนึงจะเบสจะเป็นมาที่สาย4ช่องที่3ครับแล้วก็มีแฮมเมอร์ออนนะครับช่อง3ไป5แล้วก็มาสายที่3ช่องที่3แล้วก็มาช่องที่5 3นะครับแล้วก็มาสายที่4ช่องที่6แล้วก็สายที่4ช่องที่3จะเป็นนี้นะครับช้าๆแล้วก็คล้ายๆเดิมครับแล้วก็จบด้วยที่สาย3ช่องที่5นะครับแล้วก็รูดสาย4แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมครับประมาณนี้ครับลายหลักๆจะประมาณนี้เดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆให้ดูนะครับคร่าวๆนะฮะประมาณนี้นะครับเรามาฝึกเล่นๆขำๆกันดูครับเอาละนะครับผมหวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจอยากหัดเล่นเพลงนี้อยู่แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้